สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดคลิปซีรีส์ The Asperger Story by P สุรเชษฐ์ชุดคลิปที่จะทำให้ทุกๆท่านไปรู้จักกับโรค Asperger Syndrome กันอย่างรอบด้านครับสำหรับคลิปนี้เป็นตอนที่ 16 มีชื่อตอนว่าปัญหากับเพศหญิงและบทสรุปครับสำหรับปัญหากับเพศหญิงนั้นนับได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่กับกลุ่มออทิสติกมากๆเลยครับเพราะว่าเพศหญิงนั้นเป็นเพศที่มีความซับซ้อนมากกว่าเพศชายมากไม่ว่าจะเป็นความซับซ้อนเรื่องของอารมณ์เรื่องของทักษะสังคมนะก็จะมีความซับซ้อนมากกว่าจะมีเรื่องของรับลมคมในอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาปากไม่ตรงกับใจแบบนี้มีเรื่องของภาวะอารมณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายกว่าเพศชายอะไรแบบนี้เนาะจะมีเรื่องของการเข้าสังคมเรื่องของคำพูดที่ไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเนาะมีเรื่องของอะไรที่แบบอาจจะต้องให้อ้อนหรือว่าง้ออะไรแบบนี้ซึ่งเพศชายก็เพศชายธรรมชาติปกติก็อาจจะมีปัญหานิดนึงได้อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาหรอกแต่ว่าบางคนตามไม่ทันเนาะแต่ถ้าเป็นออทิสติกขึ้นมาเนี่ยมักจะเกิดปัญหามากๆเลยเนาะคือเป็นแค่เพื่อนก็ยังยากเลยกับเพศหญิงนะคือออทิสติกเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาของออทิสติกเนี่ยมักจะเป็นปัญหากับเพศหญิงไปด้วยมันจะสอดคล้องกันเพราะว่าออทิสติกมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารทักษะสังคมซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ในการที่จะไปคอนเน็กกับเพศหญิงนั่นจะเป็นปัญหาใหญ่มากๆนะแม้กระทั่งออทิสติกที่เป็นผู้หญิงด้วยกันเองเนี่ยเขาก็ยังเลือกที่จะคบกับเพศชายมากกว่าเลยคือมันก็ไม่เชิงเลือกหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดออทิสติกที่เป็นผู้หญิงจากที่ผมเคยคุยมานะถ้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้ชายอ่ะมักจะอยู่ได้ง่ายกว่าเพศหญิงด้วยกันเองคือออทิสติกที่เป็นผู้หญิงอ่ะถ้าอยู่กับผู้ชายอ่ะกับอยู่ง่ายกว่าอยู่กับเพื่อนผู้หญิงทั่วไปอ่ะผู้หญิงที่เป็นปกติด้วยกันเองซะมากกว่าส่วนเพศชายออทิสติกที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าก็จะเป็นปัญหาใหญ่มากเลยเพราะว่าจะมีปัญหากับการเข้าหาผู้หญิงมากๆนะการเข้าหาหรือมันมีเรื่องของบทบาททางเพศอะไรเงี้ยความเป็นส่วนตัวของเพศอะไรอย่างนี้ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมันคือทักษะสังคมอย่างหนึ่งที่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆมาเจาะลึกกันไปเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ต้องพูดก่อนนะว่าสุดท้ายเนี่ยปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจบได้ด้วยความเข้าใจนะถ้าเกิดเพศหญิงเนี่ยเข้าใจออทิสติกขึ้นมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะจบง่ายกว่าเยอะเลยมันจะจบได้ง่ายๆมากเลยแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะคนเข้าใจน้อยครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาจากชีวิตจริงมาพูดนี่แหละจากที่ผมได้เจอมาส่วนตัวนี่แหละผมจะเอามาพูดครับว่าผมเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับเพศหญิงบ้างนะซึ่งผมพูดตรงๆเลยว่ามันอาจจะเป็นการพูดที่ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะมันไม่แรงสักทีเดียวแต่ว่าประมาณว่าผมเจอของจริงมายังไงอ่ะก็จะพูดแบบนั้นเพศหญิงทำอะไรกับผมมาผมก็จะพูดแบบนั้นแหละนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดแรงเท่านั้นหรอกแต่ว่าประมาณว่าแบบมันอาจจะดูอะไรที่แบบโอ้โหเธอทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบนี้ใช่ครับเขาทำกับผมขนาดนี้ครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพูดตามที่เจอมาจริงๆนะทุกท่านจะได้เห็นภาพอย่างของจริงแบบเรียวๆเลยนะเห็นภาพชัดๆเลยนะแบบเรียวจัดๆเลยว่าแบบเฮ้ยชีวิตจริงเวลาคนที่เป็นออทิสติกต้องอยู่กับเพศหญิงเนี่ยมันจะเจอปัญหายังไงถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นเพศหญิงในวัยเรียนนะคือผมเนี่ยเป็นคนเรียนชายล้วนมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวัยเรียนเนี่ยผมไม่ค่อยมีเพื่อนนอกโรงเรียนผมก็ไม่ค่อยรู้ปัญหากับเพศหญิงเท่าไหร่นักเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงเท่าไหร่แต่พอมาเรียนมหาลัยปุ๊บเจอปัญหาเลยเพราะว่ามันเป็น2เพศไงนึกออกใช่ป่ะมันต้องไม่ใช่แค่2เพศหรอกมีหลายเพศ แต่ว่าเอาเป็นว่ามันต้องเจอกับเพศหญิงเยอะแล้วกันอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเจอปัญหาที่ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยพอเราเรียนมหาลัยปุ๊บจะเจอปัญหายังไงเพราะฉะนั้นปัญหาส่วนใหญ่ที่ผมพูดในวันนี้มักจะเป็นปัญหาเพศหญิงที่เป็นวัยมหาลัยมากกว่านะคือถ้าเป็นผู้หญิงที่โตๆกันแบบอายุจะ30ขึ้นไปกันเนี่ยปัญหาจะน้อยกว่าครับมันจะน้อยกว่านะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นวัยมหาลัยมากกว่าเนาะที่ผมจะมาเล่าในวันนี้จะเป็นปัญหาในวัยนั้นอาจจะเป็นเพื่อนในมหาลัยเป็นหลักแล้วก็อาจจะมีนอกมหาลัยบ้างผสมกันไปนะประมาณนี้ครับเนาะก็ก่อนอื่นก็มาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันก่อนครับขอเรื่องแรกก่อนเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับความรักครับคือถ้าถามว่ากลุ่มออทิสติกที่เป็น High Function หรือว่ากลุ่ม Asperger Syndrome เนี่ยมีความรักได้ไหมนะคำตอบก็คือมีได้ครับก็คือด้วยความที่ว่ากลุ่มพวกนี้จะเป็นน้อยนะจะเป็นไม่เยอะก็สามารถมีความรักได้ตามปกตินะแต่ผมจะไม่เจาะลึกในคลิปนี้นะครับเพราะว่าถ้าลึกเนี่ยมันจะยาวมากนะเอาเป็นว่าผมเคยพูดไปบ้างแล้วในคลิปตอนอื่นแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีพูดแยกอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าณตอนนี้ไม่ขอพูดเยอะแล้วกันเนาะเอาเป็นว่ากว้างๆก่อนแล้วกันนะก็คือถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศเนี่ยอันนี้จะมาตามปกติมาตามวัยนะอันนี้จะไม่ได้ดีเลย์อะไรมากมายนะส่วนใหญ่จะมาตามวัยนะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Asperger พวกนี้อารมณ์ทางเพศจะมาตามวัยครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันมันเป็นพัฒนาการด้านร่างกายนะมันไม่ใช่ด้านสังคมมันคนละด้านกันนะด้านร่างกายจะมาตามวัยตามปกตินะฮอร์โมนเพศอะไรมาตามวัยปกติวัยรุ่นนะครับอายุ12-13เรื่องเกี่ยวกับเพศก็มาแล้วนะครับมันเรื่องปกตินะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเพศนี้จบครับตามวัยขอให้เข้าใจกันตามนี้นะแต่พอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยจะยากนิดนึงตรงที่ว่าอย่างหมอเคยเล่าให้ผมฟังว่าคือกลุ่ม Asperger เนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีแฟนตอนอายุแบบใกล้ๆ30หรือไม่ก็30ขึ้นไปอายุผู้หญิงนะครับจะอายุ30ขึ้นไปนะคือในคลิปนี้ผมจะขอพูดในทางด้านส่วนตัวผมกับเพศหญิงนะอธิบายให้เข้าใจอีกทีนึงเนาะเมื่อกี้พูดไปแล้วแต่ว่าขอซ้ำอีกทีนึงนะก็คือผมถือว่าเป็นตัวแทนเพศชายแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันนะแต่ว่าก็คือเป็น
เป็นตัวแทนที่มาจากประสบการณ์ของผมนะแต่ว่าผมก็คงเป็นตัวแทนของเพศชายทั้งหมดที่เป็นออทิสติกไม่ได้นะครับที่เป็น Asperger อย่างเงี้ยคงทำไม่ได้นะเอาเป็นว่าเป็นประสบการณ์ตรงของผมที่ผมเป็นเพศชายกับผู้หญิงแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะก็นั่นแหละหมอบอกผมว่าส่วนใหญ่กลุ่มพวกนี้มักจะมีคนที่แบบเป็นแฟนกันได้มีผู้หญิงที่เริ่มจะยอมรับได้ก็คือต้องอายุประมาณแบบโตๆหน่อยสัก30อะไรเงี้ยหรือ20ปลายๆแบบนี้มากกว่าเพราะว่าเขาจะเข้าใจมากกว่านะเขาจะแบบเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรจะน้อยกว่าเพราะว่าผู้หญิงที่อายุน้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีปัญหาครับตรงที่ว่าผู้หญิงอายุน้อยๆเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่แบบใช้อารมณ์เยอะๆชอบแบบการแบบไงการเอาใจเก่งๆใช่ป่ะการแบบหยอดเก่งๆคำหวานอะไรพวกเนี้ยหรือว่าแบบการเอาอกเอาใจการอ่านใจเก่งๆอะไรแบบเนี้ยน่าจะเป็นอย่างนี้ในผู้หญิงอายุน้อยนะหรือคือผู้หญิงอายุน้อยมันมีหลายอย่างแหละมันมีหน้าตามีอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วยแต่เรื่องพวกนี้มักจะมาก่อนซึ่งมันเป็นเรื่องของทักษะสังคมหมดเลยซึ่งกลุ่มออทิสติกเนี่ยมักจะทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะมันตรงมันอะไรอย่างที่บอกไปมันขาดทักษะสังคมมันจะทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอออทิสติกทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดปัญหาตรงที่ว่าเขาก็ไม่สามารถจีบผู้หญิงได้อะเขาก็จีบไม่เป็นอะครับพูดตรงๆเลยแล้วผู้หญิงก็ไม่เอาเขาอะเพราะว่ามันไม่ใช่คนอย่างที่ผู้หญิงต้องการเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนั้นไปซะมากกว่านะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยกับคนอายุน้อยเนี่ยเลยจะยากนิดหนึ่งว่าแบบมันต้องใช้ทักษะสังคมขั้นสูงอะในการเดาใจในการอ่านใจอะไรเงี้ยในการแบบไงอะซื้อของไปให้อะไรต้องแบบในการแบบซ่อนคำโกหกหน่อยออทิสติกมันตรงมันโกหกขาวก็ไม่เป็นอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบทำให้เกิดปัญหาได้เนาะว่าแบบมันก็จะทำให้แบบการเข้าหาผู้หญิงจะยากนิดนึงอะไรเงี้ยหรือเรื่องเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวบางทีก็ยากอะไรเงี้ยว่าแบบมันก็มองยากเรื่องความเป็นส่วนตัวบางทีไปถามคำถามที่เป็นความเป็นส่วนตัวเขาเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่โอเคอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากคุยด้วยซึ่งผมก็เจอมาเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยออทิสติกกับผู้หญิงเนี่ยถ้าออทิสติกชายนะกับเพศหญิงนะครับแค่เป็นเพื่อนกันยังยากเลยอันนี้พูดตรงๆนะถ้าคนอายุน้อยนะถ้าอายุน้อยนะครับก็จะเข้าใจว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยยังยากเลยนะอันนี้คือชีวิตจริงที่ผมเจอมาเลยนะว่าเป็นเพื่อนกันยังยากเลยนะแต่อย่างที่บอกไปนะว่าอันนี้คือในกรณีที่ไม่เข้าใจซึ่งในกรณีที่ผมพูดในคลิปนี้คือไม่เข้าใจหมดเลยนะเพราะถ้าเข้าใจมันจบมันจะไม่เกิดปัญหาทุกปัญหาในคลิปนี้จะไม่เกิดปัญหาเลยถ้าเข้าใจนะทีนี้เนี่ยหมอเขาก็บอกผมต่อว่าข้อดีของคนเป็นออทิสติกเนี่ยมันก็มีนะครับแต่ว่ามันอาจจะต้องแบบใช้เวลาหน่อยผู้หญิงอาจจะชอบตรงนั้นอย่างเช่นคนที่เป็นออทิสติกส่วนใหญ่จะซื่อๆตรงๆจะแบบไม่ค่อยเพย์บอยไม่ค่อยเจ้าชู้อะไรแบบนี้จริงๆมันเจ้าชู้เป็นนะในบางคนแต่ว่ามันจะเจ้าชู้ไม่เก่งไม่เนียนนะครับอะไรแบบนี้นะ อะไรเงี้ยเอาง่ายๆก็คือส่วนใหญ่จะตรงไปตรงมาซื่อๆนะไม่ค่อยเพย์บอยไม่ค่อยเจ้าชู้อะไรแบบนี้นะแล้วก็แบบโกหกอะไรก็ไม่ค่อยเนียนอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเขาชอบแต่ส่วนใหญ่จะต้องเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะหน่อยต้องเป็นแบบ20ปลายๆ30อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหมอเขาเลยแนะนำว่าให้รอไปก่อนอะไรแบบนี้นะซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังไม่เคยมีแฟนนะครับยังไม่เคยมีเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยผมไม่เคยมีนะแล้วก็ผมก็เห็นด้วยกับหมอว่าสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าไม่จำเป็นต้องรอก็ได้อันนั้นคือเขาหมายถึงธรรมชาติของเพศหญิงถ้าเกิดไม่เข้าใจออทิสติกอาจจะต้องรออายุเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เข้าใจเนี่ยอายุน้อยก็มีได้ครับมันก็ไม่เกี่ยวกันทีเดียวหรอกสุดท้ายอยู่ที่เข้าใจไหมแต่ว่าสังคมส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าใจไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าถ้าเกิดเราจะตีเนียนเนี่ยแล้วก็เนียนแบบนั้นไปก่อนแหละปัญหาก็จะน้อยกว่าอะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะต้องรออายุไปก่อนรออายุเยอะไม่น้อยไปก่อนอะไรแบบนี้ครับทีนี้เนี่ยเทคนิคหนึ่งที่ผมมักจะใช้นะกับเพศหญิงนะซึ่งเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะแนะนำเลยนะครับก็คือเราใช้วิธีสะท้อนกลับเขาเรียกว่าการรีเฟกรีเฟกกลับไปก็คือประมาณว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาทำกับเราแค่ไหนเราก็ทำกลับไปเท่านั้นให้มันเท่ากันอย่างเช่นอีกฝ่ายหนึ่งคุยกับเราเรื่องส่วนตัวเท่านี้เราคุยกับเขาเรื่องส่วนตัวเท่านี้กลับไปพอจบคือผู้ชายปกติทั่วๆไปเนี่ยมันอาจจะทำเป็นไงมันอาจจะแบบแบบเรียกอะไรไปแทะเขาเป็นน่ะเขาเรียกอะไรไปผมก็ใช้คำไม่ถูกเหมือนกันนะประมาณว่าแบบไปแทะผู้หญิงเป็นน่ะผู้ชายปกติอ่ะบางทีมันแบบไปเตาะเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแต่ออทิสติกแอสเพอร์เกอร์พวกนี้ทำไม่เป็นไงพอทำไม่เป็นปุ๊บทำแล้วมันเสียทำแล้วแบบเขาหนีไปเลยเขากลัวไปเลยอะไรแบบนี้ก็มีหรือว่าอาจจะทำแล้วแบบเฮ้ยเขารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือว่าทำไปแล้วแบบเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณดูแบบไร้มารยาทว่ะมันดูพุ่งว่ะมันดูห้าวมันดูแบบนึกออกป่ะอะไรเงี้ยมันดูแบบลุกล้ำความเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำว่าถ้าเพศหญิงเขาทำแบบไหนกับเราทำแบบนั้นกลับไปในระดับที่เท่ากันจบไม่ต้องไปเตาะเขาไม่ต้องไปลุกล้ำอะไรเขามากจนเกินไปเพราะเราทำไม่เป็นทำแล้วมันพังส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องเปิดตัวเนี่ยเรื่องการเปิดตัวเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนเลยนะผมไม่พูดแล้วละกันเนาะเพราะว่าเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะไอตอนที่ทำไมบอกเป็นสาธารณะมั้งใช่ป่ะเคยพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่คนละคุณจะยอมบอกเพศหญิงไหมว่าเราเป็นออทิสติกถ้าเขารับได้ก็รับไม่ได้ก็เป็นปัญหาอีกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะยอมบอกหรือไม่บอกเนาะแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมก็ต้องดูเป็นความเหมาะสมของแต่ละคนไปอย่างส่วนตัวผม
ก่อนหน้านี้ผมก็เลือกที่จะไม่บอกจนกระทั่งเปิดตัวเป็นสาธารณะผมก็เลือกที่จะบอกพอบอกไปปุ๊บช่างเขาครับเขาจะรับเราได้รับไม่ได้ก็เรื่องของเขาถ้าเขารับไม่ได้เพียงแค่ว่าเป็นออทิสติกเท่านี้ก็ดีครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับคนแบบนี้เราก็ไปอยู่ที่อื่นไปอยู่กับคนที่เขารับเราได้แค่นั้นเองจบเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับความรักของเพศชายกับเพศหญิงเพศชายที่เป็นออทิสติกกับเพศหญิงที่เป็นคนปกติเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนถ้าในทางกลับกันถ้าผู้หญิงเป็นออทิสติกเพศชายเป็นคนปกติอันนี้จะง่ายกว่าครับเพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีเรื่องของ culture เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่น culture บ้านเราเนี่ยก็คือผู้ชายต้องดูแลผู้หญิงใช่ป่ะมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นตรงที่ว่าเฮ้ยบางคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดออทิสติกเป็นผู้ชายแล้วผู้หญิงเป็นคนปกติเฮ้ยเธอเป็นออทิสติกแล้วเธอจะดูแลฉันได้ไหมอะไรแบบนี้มันจะเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นไงทางนี้จริงๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่ว่ามันไม่เกี่ยวกันหรอกมันใช้คำว่าเราใช้มาตรฐานของผู้ชายปกติมาวัดไม่ได้ใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าวิธีดูแลของออทิสติกเพศชายเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกับผู้ชายทั่วๆไปเท่าไหร่มันทำได้ไม่ค่อยเหมือนคนปกติทั่วๆไปเท่าไหร่เนาะมันอาจจะดูแลเทคแคร์เอาอกเอาใจอะไรแบบคนปกติไม่ค่อยได้แต่ว่าสิ่งที่มันทำได้ก็คือมันอาจจะดูแลจิตใจเขาไงเช่นให้ความไว้ใจเพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะซื่อตรงอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทุกคนออทิสติกส่วนใหญ่จะซื่อตรงอะไรเงี้ยก็จะไว้ใจได้มากกว่าอะไรเงี้ยคุณก็จะสบายใจมากกว่าในการคบเขาอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการดูแลอย่างหนึ่งทางจิตใจแล้วนะอะไรแบบนี้แค่ว่ามันดูแลไม่เหมือนผู้ชายปกติแค่นั้นเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นออทิสติกที่เป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายปกติเนี่ยอันนี้ปัญหาน้อยกว่าเยอะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าผู้ชายออทิสติกผู้หญิงเนี่ยมันจะตรงแล้วผู้ชายมันจะตรงกว่าอยู่แล้วตรงกับตรงเจอกันมันอยู่ด้วยกันง่ายมันคอนเนคกันง่ายครับมันจะคอนเนคกันได้ง่ายถ้าตรงกับตรงด้วยกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยังไงผู้ชายก็เป็นฝ่ายดูแลผู้หญิงอยู่แล้วอะไรแบบนี้มันก็เลยไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายครับก็จะประมาณนี้เนาะแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็จะฝากทิ้งท้ายไว้แล้วกันเรื่องเกี่ยวกับความรักนะว่าสุดท้ายเนี่ยผมมองว่ามันคือการแชร์กันครับมันไม่ใช่ใครดูแลใครมากกว่าอีกฝ่ายนึงถ้ามันเป็นแบบนั้นมันไม่สมดุลผมมองว่ามันจะเป็นความรักที่ไม่ยั่งยืนนะมันจะเกิดปัญหาได้สุดท้ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างดูแลกันครับต่างฝ่ายต่างแลกเปลี่ยนกันเนาะอีกคนนึงเก่งอีกเรื่องนึงอีกคนนึงเก่งอีกเรื่องนึงแล้วมาแชร์กันสุดท้ายจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าอันนี้ไม่ใช่ออทิสติกแล้วนะอันนี้คือความรักของทุกคู่เลยควรจะเป็นแบบนั้นนะครับก็จะฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความรักครับก็จะประมาณนี้ครับเรื่องต่อไปที่ผมจะมาพูดก็คือเรื่องของบทบาททางเพศที่ไม่เท่าเทียมกันครับคือเราเนี่ยมักจะพูดว่าเราเป็นคนเหมือนกันนะมันก็ต้องเท่าเทียมกันสิใช่ไหมเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันครับโดยเฉพาะในสังคมไทยเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเพศหญิงจะอยู่ตำแหน่งที่สูงกว่าเพศชายนะจะเป็นอย่างนั้นนะเราดูง่ายๆเลยก็คือเวลาเราขึ้นพวกรถไฟนะเราขึ้นรถไฟฟ้าอะไรแบบนี้เราขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยก็คือผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยก็คือแบบผู้ชายต้องลุกให้ผู้หญิงนั่งอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าความเป็นสุภาพบุรุษอะไรสักอย่างประมาณนี้ใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่สำหรับผมนะคืออย่างนี้คือผมเนี่ยเป็นคนที่ยอมรับตรงๆเลยว่าผมไม่ค่อยลุกให้ผู้หญิงนั่งเท่าไหร่นะมีบ้างเหมือนกันแต่ไม่บ่อยเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะไม่ลุกให้ผู้หญิงนั่งสักทีเดียวที่ไม่ลุกให้นั่งเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรหรอกเพราะว่าผมมองว่าคือบางทีเนี่ยผู้ชายเนี่ยถ้าวันไหนเอาอย่างนี้กันวันไหนที่ผมแข็งแรงดีเนี่ยผมอาจจะลุกให้ผู้หญิงนั่งครับอันนั้นจะเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ถ้าวันไหนที่ผมแบบเดินเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ลุกให้นั่งเหมือนกันเพราะว่าผมมองว่าถ้าผู้หญิงที่แบบที่แข็งแรงดีเนี่ยกับผู้ชายเนี่ยบางทีเนี่ยผู้ชายก็แบบก็ล้าก็เพลียได้มากกว่าผู้หญิงถูกต้องป่ะถ้าเราพูดถึงอย่างสภาพร่างกายเนี่ยมันไม่เสมอไปไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพศหญิงที่ไม่ต้องเพศหญิงก็ได้เป็นเพศอะไรก็ได้ครับแต่ว่าเป็นเด็กเป็นคนแก่คนชราเป็นคนพิการนะอะไรแบบนี้เป็นคนที่เขาไม่เข้มแข็งทางร่างกายเท่าเราจริงๆถ้าเป็นคนแบบนั้นผมจะลุกให้นั่งทันทีเลยนะจะไม่มีเงื่อนไขเลยจะลุกให้นั่งไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรผมก็ลุกให้นั่งหมดเพราะอันนั้นคือเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราจริงๆนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงปกติทั่วๆไปเนี่ยผมมองว่ามันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอย่างนั้นไงเนาะซึ่งในปัจจุบันเนี้ยสังคมปัจจุบันเราก็มองตรงนี้แล้วนะว่าแบบมันไม่จำเป็นว่าต้องลุกให้เพศหญิงนั่งเสมอไปแล้วถ้าเป็นเพศหญิงที่แข็งแรงอะไรแบบนี้เนาะแต่จะลุกก็ไม่ผิดอะไรหรอกมันก็ถือว่าเป็นความมีน้ำใจอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะส่วนของผมนี่ต้องประเมินเป็นครั้งๆไปอะไรแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงจริงบางทีผมก็ไม่ลุกนะครับถ้าเกิดผมเหนื่อยกว่าอะไรผมรู้ตัวว่าผมเหนื่อยผมเดินมาเยอะอะไรเงี้ยผมไปเที่ยวเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ลุกอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็คือบทบาททางเพศอย่างหนึ่งเนาะที่อธิบายให้เข้าใจกันนะทีนี้เนี่ยปัญหาจริงๆมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับตรงนั้นผมแค่เล่าให้ฟังเฉยว่าคนเรามันดูเหมือนจะเท่าเทียมแต่จริงๆมันไม่เท่าเทียมกันเนาะเรื่องเพศแต่ปัญหาจริงมันอยู่ตรงเรื่องของความเป็นส่วนตัวเรื่องของความเหมาะสมเรื่องของบทบาททางเพศครับอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็เคยเจอปัญหาตรงที่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ตอนสมัยเรียนมหาลัยนะเป็นคนที่ผมจะใช้คำพูดนี้กับเพื่อนทุกคนซึ่งบางทีผมก็พูดหยาบพอพูดหยาบกับผู้ชายเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแต่พอพูดหยาบกับผู้หญิงปุ๊บมีปัญหาเลยครับผู้หญิงไม่โอเค
แต่เขาไม่บอกเราตรงๆต่อหน้าเขาไปบอกเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาที่เป็นผู้ชายมาบอกผมอีกทีนึงว่าเฮ้ยคุณพูดคำพูดนี้กับผู้หญิงไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ยซึ่งถามว่าผมทำยังไงเหรอผมก็เฉยๆไม่ว่าอะไรเขาแต่สุดท้ายถามว่าผมพูดไหมผมพูดผมก็ยังพูดแบบนั้นกับผู้หญิงต่อซึ่งผู้หญิงไม่โอเคก็ไม่โอเคก็เรื่องของเขาแต่ผมก็ยังพูดแบบนั้นต่ออะไรแบบนี้นะเพราะว่าผมมองว่าคนเราทุกคนอ่ะมันเท่าเทียมกันไงถ้าเราพูดแบบนี้กับผู้ชายได้ทำไมจะพูดแบบนี้กับผู้หญิงไม่ได้ด้วยความที่ว่ากลุ่ม Asperger จะเป็นอย่างเงี้ยมันตรงมันไม่ยืดหยุ่นเนาะมันเป็นทุกอย่างเหมือนกับใบ บรรทัดใบเดียวกันหมดมันก็เลยกลายเป็นว่าพูดแบบนี้กับผู้หญิงได้ก็ต้องพูดกับผู้ชายได้พูดกับเพศที่3ได้สิมันคือคนเหมือนกันทำไมจะพูดไม่ได้นี่คือวิธีคิดของผมตอนอยู่มหาลัยนะแต่ตอนนี้ผมไม่คิดอย่างนั้นแล้วล่ะเพราะว่าณตอนนี้เราโตขึ้นแล้วเราก็รู้แล้วว่าคำพูดบางคำพูดมันก็ต้องพูดกับเพศนี้อีกเพศนึงก็ต้องพูดอย่างนี้อะไรแบบนี้เราก็ต้องรู้ความเหมาะสมแล้วไม่ใช่แค่เพศหรอกเนาะกับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่กว่าก็ต้องพูดอีกแบบนึงอะไรแบบนี้เราก็รู้เรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องของกาลเทศะเนาะอะไรเงี้ยซึ่งก็จะเป็นปัญหาใหญ่กับกลุ่มออทิสติกด้วยเนาะกาลเทศะเนี่ยมันเป็นเรื่องของโซเชียลสกิลเนาะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ชายปกติทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้ไงเวลาอยู่กับผู้หญิงก็จะพูดอีกอย่างนึงอยู่กับผู้ชายก็จะพูดอีกแบบนึงคือแบบเวลาอยู่กับผู้ชายก็จะแบบขอโทษนะครับแบบกูมึงอะไรแบบนี้ใช่ป่ะหรือว่าแบบไอ้อย่างงู้นไอ้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะจะเป็นอย่างนี้เวลาผู้ชายอยู่ด้วยกันเองตามภาษาผู้ชายแต่พอเวลาอยู่กับผู้หญิงปุ๊บมันก็จะแบบขอโทษนะครับผู้ชายอ่ะบางทีมันมีเรื่องของอารมณ์ทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็มีเรื่องของอารมณ์อะเนาะแบบอยู่กับผู้หญิงต้องแบบพูดหวานๆต้องแบบคารมดีๆอะไรเงี้ยเวลาพูดกับเพศหญิงต้องคารมดีๆหน่อยอะไรแบบนี้ใช่ป่ะมันก็จะมีเรื่องตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้ซึ่งถามว่าออทิสติกเป็นอย่างนี้ได้ไหมออทิสติกถ้าถูกฝึกมาหรือถ้าเป็นน้อยๆมันก็เป็นอย่างนี้ได้เพราะว่าออทิสติกมันก็มีอารมณ์ทางเพศตามปกติแค่ว่าออทิสติกเนี่ยเขาเรียกว่าไงดีฝีปากไม่เก่งอะคือแล้วแต่คนนะครับแต่ว่าถ้าคนที่เป็นเยอะหน่อยหรือว่าคนที่ไม่ได้ถูกฝึกมาเยอะเนี่ยมันตรงไงฝีปากเรื่องของคารมเรื่องของความหวานพวกนี้มันก็จะไม่เก่งเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะแต่เรื่องของอารมณ์ทางเพศมันก็มีตามปกติมันก็อาจจะโพร่งใส่เขาไปเลยอะไรแบบนี้อาจจะพูดเรื่องโพร่งไปเลยอะไรแบบนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายปกติมันก็มีอารมณ์ทางเพศของมันเข้ามาเกี่ยวข้องไงมันก็จะแบบมีคารมมีคำหวานอะไรแบบนี้ใช่ป่ะผู้หญิงก็ชอบกันอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแต่เวลาอยู่กับผู้ชายก็จะแบบแบบกูมึงอะไรแบบนี้กันได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้คือความแตกต่างอย่างหนึ่งของบทบาททางเพศซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจยากสำหรับผมนะคือสำหรับผู้ชายออทิสติกคนอื่นผมไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าไม่เคยเจาะลึกขนาดนั้นแต่ก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันในบางคนแต่ว่าสำหรับผมเจอปัญหานี้เพราะว่าผมมองว่าขอโทษนะครับถ้าผมพูดกูมึงกับผู้ชายได้ทำไมจะพูดกูมึงกับผู้หญิงไม่ได้ก็คุณคือคนเหมือนกันน่ะแต่ว่านั่นแหละก็คือเพื่อนผู้ชายผมเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยคุณพูดแบบนี้กับผู้หญิงไม่ได้อะไรแบบเนี้ยอะไรแบบนี้เขาก็จริงๆก็คือเขาสอนเราแหละในตัวแต่เราไม่เข้าใจสิ่งที่เขาสอนเพราะว่าเรามองว่าทุกอย่างคือคนเท่ากันนะทำไมมันจะไม่ได้นี่คือวิธีคิดอย่างหนึ่งของออทิสติกคนหนึ่งคือผมคนอื่นก็บางคนก็คิดอย่างนี้มีนะเจอนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ใช่นะซึ่งนั่นแหละคือปัญหาเลยทำให้ทำไมออทิสติกถึงเข้าหาคนยากเพราะมันไม่เป็นธรรมชาติเหมือนมนุษย์ทั่วไปไงมนุษย์ทั่วไปเขาไม่เป็นแบบนั้นกันผู้ชายปกติเขาไม่เป็นแบบนั้นกันไงมันก็เลยทำให้เข้ากับคนยากครับนั่นคือคำตอบนะนั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับนะก็เล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับบทบาททางเพศที่ไม่เท่าเทียมกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวอีกเดี๋ยวค่อยมาเล่าตอนต่อไปครับผมขอเสริมอีกนิดนึงแล้วกันนะว่าผู้หญิงบางคนเขาชอบสไตล์แบบผมก็มีนะแต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะที่เขาชอบก็คือเขามองว่าผู้ชายบางคนอ่ะที่แบบปกติแบบทำกับผู้หญิงอีกแบบทำกับผู้ชายอีกแบบอ่ะก็คือแบบอยู่กับผู้หญิงก็จะแบบคารมดีหวานเสน่ห์ใช่ป่ะแล้วก็อะไรใส่หน้ากากอารมณ์มันจะเหมือนใส่หน้ากากอย่างนั้นนะแต่ว่าพอเราเวลาอยู่กับเพื่อนผู้ชายด้วยกันท่าแท้อาจจะออกอะไรแบบนี้ซึ่งผู้หญิงบางคนเขาก็รู้สึกว่าคนอย่างนั้นไม่จริงใจคนอย่างนั้นเป็นคนที่เฟกใส่หน้ากากเก่งแต่คนอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่แบบดูจริงใจดีก็คือแบบอยู่กับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงมันก็ทำตัวเหมือนกันหมดอะไรแบบนี้ผู้หญิงบางคนเขาก็เลยชอบสไตล์ผมก็มีนะแต่เป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่จะไม่ชอบนะแต่ว่าที่เขาไม่ชอบมันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยผู้หญิงด้วยนะครับอย่างเช่นคำหยาบคายอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ผู้หญิงนะผู้หญิงบางคนเขาก็ชอบคำหยาบก็มีเพราะบางคนเขาก็ใช้ผู้หญิงบางคนเขาก็พูดหยาบใช่ป่ะแต่ผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่พูดหยาบอะไรแบบนี้มันก็แล้วแต่คนด้วยอะไรแบบนี้เนาะมันสุดท้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเข้าเคมีกับคนนั้นไหมพูดตรงๆเลยคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความต่างของเพศอย่างเดียวแต่มันขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนนั้นเป็นคนนิสัยยังไงด้วยเป็นคนจริตยังไงด้วยมันขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วยครับเนาะถ้าเกิดจริตเราเข้ากับเขาได้ต่อให้เราเป็นออกแนวจะเป็นอย่างเงี้ยออกแนวจะเป็นอาการของออทิสติกอย่างเงี้ยแต่ว่าจริตมันเข้ากับเขาได้มันก็เข้าได้ครับเนาะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจริตก็ไม่สำคัญเท่ากับเขาเป็นคนดีนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือผมเคยแย่งซีนชาวบ้านโดยที่ไม่รู้ตัวครับคืออย่างนี้คือมีผู้ชายเนี่ยกำลังโชว์ออฟแฟนอยู่โชว์ออฟแฟนเลยว่าแบบรู้จากเรื่องนี้อย่างดีเลยใช่ป่ะสุดท้ายไอ้เรื่องที่เขารู้ดันเป็นเรื่องที่ผมรู้แล้วผมรู้มากกว่าสุดท้ายเนี่ยผมเดินไปบอกเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยที่คุณพูดมันผิดที่ถูกต้องมันคืออย่างนี้พูดแบบนี้สอนผู้ชายต่อหน้าแฟนเขาเลยอะไรแบบนี้ว่าแบบสิ่งที่เขาพูดมันผิดสิ่งที่ถูกต้องคืออย่างนี้แก้ผิดให้เป็นถูกอะไรแบบนี้
แล้วแฟนเขาก็ทำหน้าแบบไม่พอใจอะแต่ว่าผมไม่สนใจไงผมไม่รู้เรื่องอะผมก็แบบก็พูดไปเพราะว่าผมรู้ว่ามันพูดผิดผมก็แก้ไขจากผิดให้เป็นถูกให้อะไรแบบเนี้ยสุดท้ายเนี่ยมีเพื่อนผมมาเตือนที่หลังว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำคือคุณกำลังไปแย่งซีนแฟนเขากำลังโชว์ออฟแฟนเขาอยู่เขากำลังแบบโชว์เทพแฟนเขาอยู่แต่คุณดันไปแย่งซีนเขาอะไรแบบนี้ซึ่งแบบไม่โอเคคือเข้าใจเพื่อนบอกว่าเข้าใจว่าผมมารู้แต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็ต้องปล่อยบางอย่างเนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์ว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนั้นกำลังทำแต้มอยู่อะไรเงี้ยแต่คุณแบบเฮ้ยคุณรู้มากกว่าคุณก็นิ่งๆเงียบๆไปก็ได้อะไรเงี้ยให้ปล่อยให้เขาทำแต้มไปอะไรแบบเนี้ยอะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันครับนั่นแหละก็คือเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ว่าแบบบางทีไปแย่งซีนชาวบ้านโดยไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ก็มีเนาะประมาณนี้ครับเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของผู้หญิงกลัวกลุ่มออทิสติกครับส่วนใหญ่จะเป็นกลัวไม่ปลอดภัยนะก็จะเป็นลักษณะที่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะจะมีทั้งหมด3เคสให้ฟังแล้วกันเนาะเคสแรกก็คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้คือตอนที่ผมเล่าให้ฟังไปตอนที่4ไอตอนที่พูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในอุดมคติครับคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้กับตัวผมนะผมก็เป็นแบบนั้นแหละก็คือพูดคุยกับเพื่อนในอุดมคติไปคุยกับเพื่อนในจินตนาการไปแล้วก็ยิ้มโน่นยิ้มนี่ไปใช่ป่ะปรากฏว่าจังหวะนั้นผมเดินก้มหน้ายิ้มครับเดินก้มหน้ายิ้มเดินแบบเดินก้มหน้ายิ้มอะไรแล้วก็ยิ้มนู่นยิ้มนี่แล้วก็คุยคนเดียวไปอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแล้วผมไม่มองอะไรเลยเพราะผมไม่สนใจสภาพแวดล้อมแต่ว่ากลายเป็นว่าไอ้คนที่อยู่ข้างหน้าผมเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็เดินของเขาไปแล้วผมก็เดินตามไปแล้วผมก็ยิ้มของผมไปคุยอยู่ในจินตนาการของผมไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยคุยในจินตนาการไปปรากฏว่าภาพที่คนอื่นเห็นนะภาพที่เพื่อนเห็นนะคือผมเดินก้มหัวแล้วยิ้มตามหลังผู้หญิงซึ่งมันคือตำแหน่งสายตาเดียวกันกับที่มองกระโปรงเขาพอดีโอ้ยมันน่ากลัวไหมคือถ้าเข้าใจกันผิดนี่มันถึงขั้นคุกคามทางเพศเลยนะถ้าเข้าใจกันผิดนะเพื่อนสุดท้ายเนี่ยเพื่อนเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาตกใจกันหมดเลยแต่เขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขามาคุยกับผมเป็นการส่วนตัวที่หลังว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาเลยเล่าให้ผมฟังผมก็เลยแบบตกใจเลยว่าแบบมีอย่างนี้ด้วยเหรอเพราะผมไม่รู้จริงว่าข้างหน้าเป็นผู้หญิงคือมันกลายเป็นว่าภาพที่ทุกคนเห็นก็คือผมก้มมองกระโปรงผู้หญิงแล้วผมก็ยิ้มมันเลยดูเป็นคนโรคจิตไปเลยมันกลายเป็นแบบนั้นไปเลยนี่คือภาพที่ทุกคนเห็นนะโชคดีตรงที่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่รู้ตัวไม่รู้จักกันด้วยเป็นเพื่อนเป็นคนในมหาลัยเดียวกันแต่ว่าเขาไม่รู้จักเราแล้วเขาไม่รู้ตัวถ้าเกิดเขารู้ตัวขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องนะผมมองว่าเป็นเรื่องเลยถ้าเขารู้ตัวขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวครับที่แบบเฮ้ยเราต้องดูสภาพแวดล้อมด้วยอะไรแบบนี้เนาะแบบคือบางทีมันก็คุมกันยากแหละแต่ว่าเราก็ต้องดูสภาพแวดล้อมกันด้วยแหละครับเนาะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะเพราะภาพที่คนอื่นเห็นเนี่ยเขาเข้าใจผิดเขาเข้าใจว่าเราเป็นคนโรคจิตไปเลยอะไรแบบนี้เขาเข้าใจแบบนั้นไปเลยนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความน่ากลัวอย่างหนึ่งครับเรื่องที่2ที่ผมจะมาเล่าก็คือเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงกลัวผมจนร้องไห้ครับคืออย่างนี้คือมันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคือคือคือเรารู้จักกันในกลุ่มเพื่อนแล้วเรียนด้วยกันมา3ปีแล้วเรียนถึงปี3แล้วเรารู้จักกันในกลุ่มเพื่อนนะแล้วทีนี้เนี่ยคือเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งก็ก็ไปเล่นผมเขาคือเราเข้าใจว่าสนิทคือผมไม่รู้หรอกว่าผมสนิทกับเขาไหมนะแต่พวกผมเข้าใจว่าผมสนิทกับเขาระดับหนึ่งแล้วเรียนมาด้วยกันต้อง3ปีน่าจะรู้จักกันระดับหนึ่งแล้วไงแต่จริงๆเขาไม่เข้าใจไงแต่ว่าอันนี้บอกเฉยว่าณตอนนั้นเข้าใจว่าเขารู้จักเราระดับหนึ่งแล้วมีเพื่อนผู้ชายในกลุ่มเนี่ยไปเล่นผมเขาไปเล่นผมเขาไปจับผมเขาเล่นอะไรเงี้ยเขาก็แบบอย่าเล่นสิอย่างงี้ตามปกติใช่ป่ะแล้วผมไปตามบ้างผมไปเล่นแบบนั้นบ้างพอผมไปจับผมเขาปุ๊บเนี่ยเขาก็ตะโกนขึ้นมาว่าอย่าเนี่ยแล้วก็นิ่งไปเลยแบบเนี้ย แล้วหลังจากนั้นก็นึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็เดินกลับไปเลยอะไรแบบนี้ใช่ป่ะสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อนมาบอกที่หลังอันนี้ผมมารู้ที่หลังนะเพื่อนมาบอกที่หลังว่าผู้หญิงคนนั้นเขาร้องไห้เลยครับเขากลัวผมมากเขากลัวที่ผมไปจับผมเขาเล่นจนกระทั่งเขาร้องไห้เลยเขากลัวมากอะไรเงี้ยแบบกลัวจนแบบกลัวสุดๆเลยอะไรเงี้ยที่ไปจับผมเขาอะไรเงี้ยประมาณว่าแบบไปลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเขาอะไรเงี้ยผมก็ตกใจแล้วว่าแบบจะอะไรขนาดนั้นคือผมเข้าใจว่าผมทำทุกอย่างเหมือนกับเพื่อนผู้ชายคนนั้นเนี่ยเพื่อนผู้ชายคนนั้นจับผมเล่นแค่นี้ผมก็จับผมเล่นแค่นี้บ้างเพราะเจตนาของเราคือเราต้องการเข้าหาเขาเราต้องการเล่นกับเขาแค่นั้นเองนี่คือเจตนาของเราก็เล่นเหมือนกับที่ผู้ชายคนนั้นเล่นน่ะทำไมผู้ชายคนนั้นเล่นได้แล้วทำไมผมจะเล่นไม่ได้ล่ะใช่ป่ะแต่ในความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นครับเพราะมันคือคนละคนกันแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่เข้าหาผู้หญิงเก่งเป็นผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์แบบใช้คำว่ามีเสน่ห์ดีป่าววะใช้คำว่ามันเข้าหาผู้หญิงเก่งแล้วกันคารมดีใช้คำนี้กันคารมดีเข้าหาผู้หญิงเป็นจังหวะดีอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแต่ผมเนี่ยไม่รู้เนี่ยผมเป็นออทิสติกผมจะไปรู้อะไรใช่ป่ะก็ผมเห็นมันเล่นได้ผู้ชายคนนั้นจับผมผู้หญิงคนนี้เล่นได้ผมก็จับเล่นบ้างสิเพราะว่าเจตนาผมมีแค่อยากเล่นกับเขาเองแต่กลายเป็นว่าเขากลัวไปเลยเนาะเพื่อนผมคนนี้เพื่อนที่มาบอกผมที่หลังเนี่ยเขาเลยบอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้หลายอย่างเช่นคนนั้นเขาไว้ใจมากกว่า
เพราะว่าเป็นคนที่รู้จักกันมากกว่ามันเป็นคนปกติด้วยอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นออทิสติกที่ไม่ได้บอกใครว่าเป็นออทิสติกไม่ได้บอกใครว่าเป็นแอสเพอร์เกอร์อะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นเนาะเขาก็อาจจะกลัวเราอยู่แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของจังหวะการเข้าหาเรื่องของอะไรพวกนี้ด้วยแล้วส่วนหนึ่งคือเขากลัวเราอยู่แล้วด้วยเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเราไงเขารู้สึกว่าเราแปลกๆอยู่แล้วด้วยอะไรแบบนี้เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเป็นแอสเพอร์เกอร์แบบนี้ครับนั่นแหละก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นว่าแบบเขากลัวจนทั้งร้องไห้เลยผมก็ตกใจว่าแบบผมไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันเขาก็งงว่าแบบฮะมันไม่มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นนะว่าแบบไอ้เชษไม่ได้มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นเลยทำไมต้องกลัวจะถึงขั้นร้องไห้ด้วยอะไรแบบนี้แต่เขาก็ร้องไห้จริงๆเขากลัวจนทั้งร้องไห้จริงๆครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งนะจริงๆอันนี้ผมก็เคยเป็นนะแต่ว่าผมเล่าของเคสหมอแล้วกันเนาะหมอเคยบอกว่าเขาเคยเล่าให้ฟังว่ามีเด็กม.ปลายคนนึงเป็นเด็กผู้ชายม.ปลายเนี่ยเดินตามผู้หญิงแล้วก็เดินตามผู้หญิงไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละคือเจตนาของเขาเขาต้องการจะเข้าหาเพื่อนผู้หญิงคนนั้นอยากจะคุยด้วยกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นแต่เขาไม่รู้วิธีเข้าหาไม่รู้วิธีการคุยไม่รู้วิธีการเปิดจังหวะไม่รู้ช่องเขาเรียกว่าอะไรหาช่องไม่เจอไม่รู้ว่าจะเข้าหาเพื่อนผู้หญิงคนนั้นยังไงไม่รู้ว่าจะคุยยังไงสุดท้ายเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปเรื่อยๆเลยทีนี้ผู้หญิงก็กลัวดิเขาก็กลัวว่าแบบเฮ้ยจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเขาหรือเปล่ามาเดินตามเขาใช่ป่ะอะไรแบบนี้สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นไปแจ้งฝ่ายปกครองกลัวมากจนทั้งไปร้องไห้กลัวมากจนถึงขั้นร้องไห้ไปแจ้งฝ่ายปกครองสุดท้ายเนี่ยฝ่ายปกครองเนี่ยเขาก็ต้องเรียกพ่อแม่มาคุยแล้วพ่อแม่ต้องเรียกให้หมอไปคุยกับฝ่ายปกครองแล้วก็เป็นให้หมอเนี่ยไปคุยกับเด็กผู้หญิงคนนั้นว่าเพื่อนคนนี้เป็นออทิสติกอะไรอย่างเงี้ยต้องกลายเป็นอย่างนั้นไปก็มีนะครับเหตุการณ์แบบนี้ก็มีก็คือผู้หญิงกลัวขนาดนี้ก็มีซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมก็เคยเป็นแบบนี้ผมก็เคยเป็นนะเดินตามผู้หญิงไปเรื่อยๆผมก็เคยเป็นก็คือเราต้องการจะเข้าหาเขาต้องการจะคุยกับเขาแค่นั้นเองแต่กลายเป็นว่าพอเดินตามเขาไปเรื่อยๆเนี่ยของผมหนักกว่าอีกเพราะว่าเส้นทางที่เขาเดินผู้หญิงคนนั้นเดินไปเข้าห้องน้ำหญิงแล้วผมเดินตามเขาไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจสภาพแวดล้อมเอาแต่คิดอย่างเดียวในหัวว่าจะคุยกับมันยังไงจะคุยกับเขายังไงอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นอย่างเดียวเลยสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าผมเดินตามเขาไปเข้าห้องน้ำหญิงแต่ยังไม่ทันได้เข้าห้องน้ำนะเพราะว่าเขาเบรกไว้ก่อนว่าแบบเขาก็แบบเฮ้ยจะตามมาทำไมอะไรแบบนี้หยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแต่ว่าเส้นทางนั้นคือเส้นทางเข้าห้องน้ำหญิงไงอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าแบบเขาก็กลัวผมไปเลยว่าแบบเฮ้ยผมจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เคยมีนะแบบนี้นะครับเคยมีหลายเคสด้วยผู้หญิงกลัวผมเนี่ยมีเยอะมากอะไรแบบนี้แล้วก็เคยมีอีกกรณีนึงอันนี้หมอเล่าให้ฟังนะแต่ว่าผมไม่เป็นนะครับก็คือมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากเลยแต่เขาแค่ชอบเฉยๆแต่เขาไม่ได้คิดทำร้ายหรือว่าคิดไม่ดีไม่ร้ายหรือว่าคิดจะคุกคามทางเพศไม่ใช่นะแต่ว่าออทิสติกเนี่ยเวลาชอบอะไรมากๆมันจะจดจ้องแต่สิ่งนั้นเพราะว่ามันสนใจแต่สิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ยืดหยุ่นไงพอเขาชอบผู้หญิงคนนี้มากๆปุ๊บเขาจ้องผู้หญิงคนนี้ตาค้างเป็นชั่วโมงเลยไม่รู้ชั่วโมงจริงไหมนะครับแต่หมอพูดอาจจะเป็นคำเปรียบเทียบว่าแบบอาจจะจ้องมองนานมากจ้องแบบตาค้างใส่ผู้หญิงคนนั้นนานมากอะไรแบบนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาก็กลัวสิเพราะมันดูน่ากลัวมันดูโรคจิตมันดูบ้ามันดูโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะแบบนี้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นแค่ชอบแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบอยากได้เป็นแฟนก็ได้แต่เขาอาจจะแค่ชอบแบบอยากได้เป็นเพื่อนก็ได้อะไรอาจจะแค่ชอบแบบรู้สึกชอบเฉยๆก็ได้อาจจะแค่นั้นก็ได้อาจจะแค่อยากผูกมิตรก็ได้เนาะแต่ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็สำหรับผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะกลัวไงเพราะว่าแบบเฮ้ยจ้องตาค้างแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยใครดูอูยงอูอาจจะเคยเห็นอูยงอูที่จ้องพระเอกครับที่ลอดผ่านกระจกหน้าต่างของออฟฟิศใครเคยดูอูยงอูอาจจะจำฉากมันได้เนาะซึ่งแบบนั้นแหละก็คือถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยที่ไม่เข้าใจเนี่ยกลัวอยู่แล้วครับเพราะว่าแบบมันดูน่ากลัวมากมันดูเหมือนกับคนบ้าอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับที่ว่าผู้หญิงกลัวผมเนี่ยหรือว่ากลัวออทิสติกคนอื่นๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นไปได้กลัวไม่ปลอดภัยมากที่สุดนะมันก็มาจากความไม่เข้าใจแหละครับเบสิกหลักๆก็คือมาจากความไม่เข้าใจพื้นเพมาจากอย่างนั้นเนาะอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมเคยเจอปัญหากับผู้หญิงนะครับที่เจอจากประสบการณ์ตรงเลยก็คือเรื่องของปากไม่ตรงกับใจครับคืออย่างนี้คือเคยมีลักษณะที่ว่าผมเคยถามผู้หญิงคนนึงว่าแบบตอนนี้สะดวกคุยไหมคุยได้ไหมเขาก็อาจจะตอบเชิงมารยาทมั้งว่าแบบคุยได้อะไรแบบนี้ใช่ป่ะคุยได้พอคุยไปคุยมาสักระยะนึงปุ๊บเนี่ยเขาก็พูดออกมาเลยว่าแบบไม่ดูบ้างเหรอว่าแบบไม่มีอารมณ์จะคุยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีอารมณ์จะคุยตอนนี้ไม่พร้อมจะคุยจะมาคุยทำไมถามอยู่นั่นน่ะถามทำไมอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีอาจจะถามแบบจนลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเขาก็ได้มั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเขาคือเอาจริงๆคือเขาไม่พร้อมจะคุยตั้งแต่แรกแล้วครับอันนี้มีเพื่อนมาบอกผมทีหลังนะว่าเขาไม่พร้อมจะคุยตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่มีอารมณ์จะคุยกับเราตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาไม่พูดตรงๆเพราะว่าด้วยมารยาทเขานึกออกป่ะเขาก็ไม่กล้าพูดเขาก็ไม่พูดตรงๆเขาก็พูดประมาณว่าแบบมีอะไรก็คุยมาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงคือเขาไม่พร้อมจะคุยแต่เราเข้าใจว่าเขาพร้อมจะคุยจริงๆเราก็เลยจัดเต็มใส่เขาเลยเขาก็เลยแบบด่ากลับมาว่าแบบไม่ดูบ้างเหรอว่าแบบไม่พร้อมที่จะคุยอะไรแบบเนี้ยเนี่ยปากไม่ตรงกับใจแบบเนี้ยหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทแบบซื้อของฝากอย่างเงี้ยคือบางทีแบบผู้หญิงเขาก็บอกว่าแบบเนี่ยผมแบบยังไงดีอะไปซื้อขนมเขาก็แบบ
ฝากผมว่าแบบไปซื้ออะไรมาก็ได้เงี้ยช่วยฝากซื้อขนมมาให้หน่อยผมก็ถามว่าเอาอะไรเขาก็ตอบเอาอะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับมาปุ๊บเนี่ยซื้อกลับมาปุ๊บกลายเป็นว่าแบบเขาไม่ชอบเขาก็ว่าผมอีกว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบซื้อสิ่งที่เขาไม่ชอบมาเงี้ยผมก็แบบอ้าวก็คุณพูดเองว่าอะไรก็ได้นี่ผมจะไปรู้ไหมว่าคุณจะเอาอะไรก็คุณพูดเองอะอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่พอใจแบบฟาดงาเลยครับแบบว่าแบบเฮ้ยอันนี้เขาไม่ชอบอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอะไรงี้คือเพื่อนผู้ชายอะบางคนเขาบอกว่าเขามาบอกผมทีหลังเขามาสอนผมว่าผู้หญิงบางทีทำแบบเนี้ยบางทีเขาวัดใจเราเลยด้วยซ้ำว่าเราใส่ใจเขาไหมเขาวัดใจเราเลยด้วยซ้ำว่าแบบเราอ่านใจเขาออกไหมว่าแบบเฮ้ยเขาชอบอะไรเรารู้ไหมเรารู้จักเขาดีไหมว่าเขาชอบอะไรแล้วเขาเลยพูดว่าอะไรก็ได้ประมาณว่าแบบวัดใจเราว่าแบบเฮ้ยเรารู้จักเขาดีไหมเราใส่ใจเขาไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับความรักครับไม่น่าจะเกี่ยวกับความชอบเพราะว่าเขาไม่ได้ชอบผมนะไม่เกี่ยวกันก็คือเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆแต่เขาอาจจะแบบดูความเป็นเพื่อนมั้งอะไรแบบเนี้ยแต่เขาอาจจะไม่คิดอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะเพราะว่าอันนี้คือเพื่อนผู้ชายพูดว่ามันมีอีกมุมนึงคือให้คิดอย่างนี้แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้อะไรแบบเนี้ยหรือจริงๆก็คือมันอาจจะแบบไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกแค่ว่าด้วยความที่ว่าแบบเขาอาจจะอยากให้ซื้ออะไรก็ได้อะไรแบบนี้เนาะจริงๆหรือว่าจริงๆคือเขาอาจจะติดคำพูดว่าอะไรก็ได้ไงแต่ในความเป็นจริงคือเขามีของในใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่รู้นะครับคุณพูดเองนะหรือบางทีเนี่ยบอกว่าแบบให้ซื้อน้ำอีกอย่างนึงแต่ใจอยากกินอีกน้ำอีกอย่างนึงหรืออะไรของเขาก็มีอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็เคยเจอแต่จะน้อยกว่าส่วนใหญ่คือจะพูดว่าเอาอะไรก็ได้มากกว่าครับที่จะเจอปัญหาใหญ่ๆเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะเอาอะไรก็ในเมื่อคุณพูดว่าเอาอะไรก็ได้พอซื้อมาผิดใจกันก็ไม่โอเคอีกอะไรเงี้ยก็ว่ากันแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่หรอกแค่ว่าผมรู้สึกไม่โอเคถ้าเกิดเจอบ่อยๆซึ่งเจอบ่อยมากกับผู้หญิงอะไรเงี้ยคือปากไม่ตรงกับใจว่าง่ายๆปากอย่างใจอย่างอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเอียนมากในตอนนั้นนะในตอนเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบผมไม่ชอบเมื่อผมเลยจะชอบคบกับเพื่อนผู้ชายมากกว่าว่าคบกับเพื่อนผู้หญิงมันคุยยากอย่างเงี้ยครับเนาะเรื่องที่คุยกันก็ไม่ค่อยจะตรงกันด้วยเนาะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่แบบชอบไอทีคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยจิตวิทยาอย่างเงี้ยชอบอะไรดาราศาสตร์ก็ชอบพุทธศาสนาก็ชอบอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยชอบถ่ายภาพอย่างเงี้ยชอบเล่นดนตรีอย่างเงี้ยซึ่งผู้หญิงเขาก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ไงผู้หญิงเขาก็จะสนใจเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรพวกนี้มากกว่าเนาะเพราะว่าเราเรียนคณะที่มันไม่ได้ตรงใจเราด้วยเนาะแล้วผู้หญิงก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นด้วยอย่างเงี้ยก็มันก็อาจจะเป็นปัญหาใช่ไหมเพราะว่าเราเรียนคณะบริหารธุรกิจผมก็ไม่ได้ชอบเรื่องของบริหารผมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแล้วผู้หญิงในวัย20ครับเขาก็ต้องการเรื่องของความสวยความงามเรื่องของอะไรพวกนี้มากกว่าอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องที่คอนเนคกันไม่ได้อีกอะไรแบบนี้เนาะแล้วพอเป็นเรื่องที่คอนเนคกันไม่ได้มันยิ่งคอนเนคกันยากอีกพูดถึงจิตวิทยาเมื่อกี้นี้ก็คือมันเรียนคณะบริหารกันนะมันไม่ใช่ผู้หญิงที่ชอบสายจิตวิทยาไม่เหมือนตอนเรียนปโทหรือว่าตอนที่ผมมาเรียนปบัณฑิตที่ผมเรียนปโทจิตวิทยาพัฒนาการเรียนปบัณฑิตการศึกษาพิเศษพวกนั้นเนี่ยมันคือคนที่ตั้งใจมาเรียนพวกนี้จริงๆมันจะคอนเนคกันได้ง่ายกว่าเพราะว่าเรามีความสนใจตรงกันอะไรแบบนี้ครับนะก็นั่นแหละก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งครับที่ว่าแบบเจอปัญหาปากไม่ตรงกับใจนะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ายากที่สุดสำหรับเรื่องของปากอย่างใจอย่างนะครับก็คือเรื่องของที่ว่าแสดงสีหน้าอารมณ์อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าในใจอีกอารมณ์หนึ่งนะคือผมเคยเจอนะผู้หญิงที่แบบหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแบบอารมณ์ดีมาเลยแต่ในใจกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่กำลังแบบขุ่นเมืองเขาเรียกอะไรคุณใช้คำว่าอะไรดีกำลังโกรธอยู่ใช้คำนี้เลยแล้วกันกำลังโกรธใครบางคนอยู่อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าแบบผมก็เข้าใจว่าเขายิ้มแย้มแจ่มใสผมก็เข้าใจว่าเขาอารมณ์ดีไงผมก็ไปคุยกับเขาแบบจัดเต็มเลยสุดท้ายเนี่ยเขาก็ด่ากลับมาเลยว่าเขาอารมณ์เสียอยู่อย่างเงี้ยอะไรแบบนี้ก็มีอะไรแบบนี้นะก็จริงๆอันนี้ปัญหาเนี่ยจริงๆคนปกติก็เป็นได้ไม่ต้องเป็น Asperger ก็ได้นะครับเพราะว่าพวกนี้มันเข้าใจยากจริงมันซับซ้อนยากแค่ว่า Asperger จะเสียเปรียบเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันจะยิ่งอ่านยากเข้าไปใหญ่อีกประมาณนี้เนาะก็คืออันนี้ก็คืออีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของหน้าตาแสดงอีกอย่างหนึ่งแต่ใจอีกอย่างหนึ่งหน้าอีกอารมณ์หนึ่งแต่แสดงใจอีกอย่างหนึ่งโอ้โหอันนี้สุดยอดแล้วครับยากมากๆหรืออีกประเภทหนึ่งที่ยากๆก็คือนิ่งๆก็ยากเหมือนกันนะประเภทแบบไม่แสดงสีหน้าอารมณ์เลยนิ่งๆอันนั้นยิ่งอ่านยากเลยนะว่าแบบในใจเขาคิดอะไรอยู่แบบนี้คนประเภทนี้ก็ยิ่งอ่านยากเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของปากไม่ตรงกับใจครับเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่องของประจำเดือนครับคืออย่างนี้ผมมองว่าจริงๆแล้วปัญหากับเพศหญิงมันมีมากกว่านี้ครับแต่ว่าผมพูดแค่ประมาณนี้ก็น่าจะพอเข้าใจภาพรวมแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีนึงแล้วกันในตอนอื่นๆในรายละเอียดนะว่าถ้าเจอเรื่องไหนนะคืออย่างนี้ครับคือมันมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งผมเข้าใจนะว่าผมสนิทกับเขาแต่จริงๆคือยังไม่สนิทแต่ว่าผมเข้าใจเองนะตอนนั้นว่าสนิทแล้วนะผมก็เลยแบบคุยกับเขาหลายๆเรื่องคุยกันหลายๆเรื่องนะแล้วเขาเคยพูดเรื่องประจำเดือนมาลอยๆนิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาพูดลอยๆมากกว่าไม่ได้ตั้งใจอะไรกันหรอกทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งเขาเพลียครับพอเขาเพลียปุ๊บเนี่ยผมก็เลยแบบเฮ้ยเป็นห่วงเขาว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบถามด้วยความเป็นห่วงว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นอะไรแบบประจำเดือนมาเหรออะไรเงี้ยนึกออกป่ะเขาก็แบบโกรธเลยครับว่าแบบเป็นผู้ชายพูดแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบด่ากลับมาเลยว่าแบบเป็นผู้ชายพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบด่ายาวเลยครับประมาณว่าแบบ
แบบไม่โอเคมากๆอะไรเงี้ยแบบกล้าดีไงถึงพูดแบบนี้อย่างเงี้ยตัวเองเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยทำไมถึงกล้าพูดเรื่องแบบนี้กับผู้หญิงอะไรเงี้ยผมก็แบบตกใจเลยก็แบบขอโทษเขาเลยอะไรประมาณนี้ผมก็ตกใจก็ขอโทษเขาแค่นั้นอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มานั่งคิดคือผมคิดว่าประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะก็คืออันนี้ก็คือความไม่เข้าใจเรื่องของส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะบทบาททางเพศที่เป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวแบบนี้หลังจากนั้นผมก็มานั่งคิดว่าแบบคือความคิดส่วนตัวของผมคิดว่าประจำเดือนเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติในเมื่อมันเป็นธรรมชาติทำไมเราจะพูดไม่ได้แล้วเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเราก็พูดตามปกติแล้วก็มีเจตนาที่ดีว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะได้แบบเฮ้ยถ้าเกิดเขาเพลียเขาอะไรขึ้นมาเราจะได้แบบเฮ้ยแบบช่วยเขาไหมอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยคือผมก็เลยแบบมองว่าแบบถ้าประจำเดือนเป็นเรื่องธรรมชาติมันก็ควรจะพูดคุยกันได้นะอะไรเงี้ยควรจะต้องบอกด้วยซ้ำว่าถ้าใครประจำเดือนมาควรจะต้องบอกจะได้รู้สถานะว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรอยู่เฮ้ยตอนนี้เพลียอยู่นะเฮ้ยตอนนี้ทำอะไรไม่ไหวนะอะไรแบบนี้ควรจะต้องพูดออกมาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยว่าแบบสถานะเป็นยังอยู่แต่นี่แหละคือความซับซ้อนของสังคมที่เขาไม่พูดกันเนาะแล้วนี่แหละก็คือสิ่งที่เราไม่ทันเพราะว่าเราขาดทักษะสังคมเนี่ยคือการขาดทักษะสังคมมันเป็นแบบนี้ครับเราไม่ทันเรื่องพวกนี้สุดท้ายกลายเป็นว่าจากความหวังดีกลายเป็นโดนด่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ตีความว่าเราเป็นคนโอ้โหเรียกว่าไงมันยิ่งกว่าคำว่าไม่มีมารยาทอีกอะเขาตีความว่าเราเป็นคนที่แบบคือเขาไม่ได้ตีความแค่ว่าเราเป็นคนไม่มีมารยาทแต่เขาตีความว่าเราเป็นคนที่น่ากลัวเลยครับเป็นคนที่คุกคามทางเพศเขาเลยเขาตีความว่าเราเป็นคนแบบนั้นไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากนะอันนี้ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันละเอียดอ่อนมากอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีๆแบบผมคิดว่าคนทุกคนที่เป็นคนปกติคงเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าเราก็พูดให้กลุ่มออทิสติกฟังแล้วกันนะกลุ่มออทิสติกก็อาจจะแบบรับรู้ไว้ว่าใครที่ไม่เข้าใจใครที่ไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครที่ไม่รู้ก็ขอให้รู้ไว้ว่าเรื่องพวกนี้ความเป็นจริงมันควรจะพูดกันได้แต่ว่าสังคมเราเขาไม่ให้พูดกันเนาะคือด้วยมารยาททางสังคมเขาจะไม่ให้พูดเรื่องแบบนี้กันโดยเฉพาะเราเป็นผู้ชายแล้วเราไปพูดเรื่องนี้กับผู้หญิงเขาจะไม่พูดกันเว้นแต่ว่าเราสนิทกันจริงๆหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ถือจริงนะผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ถือตัวแล้วเราสนิทกันจริงๆก็อาจจะพูดกันได้อะไรแบบนี้ครับเนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มาเล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนครับมาถึงบทสรุปส่งท้ายแล้วครับสำหรับบทสรุปส่งท้ายเนี่ยผมก็อยากจะฝากบอกไว้ว่าสุดท้ายไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับคนนิยามจะให้เราเป็นสุดท้ายเราก็คือเป็นตัวเราอยู่ดีนะแต่เรานิยามว่าเราเป็น Asperger Syndrome เรานิยามว่าเราเป็นออทิสติกเรานิยามเพื่อทำให้เขารู้สถานะของเราถ้าทำให้เกิดการรักษาที่ถูกต้องทำให้เขาเข้าใจในข้อบกพร่องที่เราเป็นนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เรานิยามกันเพื่อสิ่งนี้เราไม่ได้นิยามเพื่อทำให้เกิดการตีตาเกิดการดูถูกหรือว่าเกิดการเอาโรคมาเป็นข้ออ้างอะไรแบบนี้อย่างที่หลายๆคนเข้าใจกันเราไม่ได้นิยามเพื่ออย่างนั้นนะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยกลับเข้าใจกันผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะบอกใครหรือไม่บอกใครอันนี้ผมมองว่ามันแล้วแต่คนนะคุณต้องไปพิจารณาเอาเองถึงความเหมาะสมนะครับมันตอบไม่ได้หรอกว่าควรจะบอกหรือไม่บอกแต่ผมแค่อยากจะฝากบอกไว้แค่นี้ว่าสุดท้ายเราก็คือเราอยู่ดีและสุดท้ายเนี่ย Asperger เนี่ย100 คน100แบบครับที่เป็นหลักๆเหมือนกันเนี่ยก็คือจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารความไม่ยืดหยุ่นทักษะสังคมแล้วก็ประสาทสัมผัสที่มีปัญหาเนาะแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือ100 คน100แบบอยู่ดีAsperger ทุกคนจะมีปัญหาเรื่องทักษะสังคมกันหมดแต่ว่าสุดท้ายทักษะสังคมของแต่ละคนที่มีปัญหาก็จะไม่เหมือนกันอีกอยู่ดีนะมัน100 คน100แบบเพราะฉะนั้นมันเทียบกันไม่ได้เอาคนนู้นกับคนนี้มาเทียบกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเทียบกันอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถจะมาเทียบเป็นบรรทัดตารางได้ด้วยว่าแบบใครเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดคนนี้ดีกว่าคนนี้เท่ากับไอ้นี่ดีกว่าคนนี้อย่างเงี้ยมันเทียบอย่างนั้นกันไม่ได้นะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแล้วบางอย่างที่ผมพูดบางอย่างก็ไม่เกี่ยวกับข้องกับโรคด้วยนะอย่างที่ผมบอกไปว่าปัญหาอยากจะมี3ด้าน4ด้านที่ผมพูดไปแต่บางอย่างอื่นๆเรื่องอื่นๆไม่เกี่ยวกับโรคนะครับเช่นคิดบวกคิดลบมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่ร้ายพูดคำหยาบพูดสุภาพอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่เกี่ยวกับโรคนะครับหรือว่ายังไงดีแบบตั้งใจปั่นป่วนคนอื่นแบบยุยงคนอื่นเอาง่ายๆคือเจอกันเยอะนะครับเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ถ้าเกิดตั้งใจเป็นนักเลงคีย์บอร์ดไม่นับไม่ตั้งใจนะไม่ตั้งใจเนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้วแต่ถ้าตั้งใจเป็นเนี่ยอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับออทิสติกนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับพื้นนิสัยนะแล้วก็โดยเฉพาะขออนุญาตนิดหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของคิดบวกคิดลบอะไรพวกนี้เป็นพื้นนิสัยหมดพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับออทิสติกหรือไม่ได้เกี่ยวกับแอสเพอร์เกอร์นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าสงสารอย่างนึงว่าแอสเพอร์เกอร์เนี่ยไม่ใช่คำว่าน่าสงสารดิใช้คำว่าคนไม่เข้าใจกันดีกว่าแอสเพอร์เกอร์หลายๆคนเนี่ยคือค่อนข้างจะคิดลบที่คิดลบเนี่ยไม่ได้ตั้งใจคิดลบนะแต่เพราะว่าใส่ซื่อจนเกินไปจนกระทั่งถูกคนอื่นเอาเปรียบจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขาต้องตั้งการ์ดขึ้นมาโดยการแบบมองทุกคนในแง่ร้ายไว้ก่อนคิดลบไว้ก่อนว่ามองทุกคนมาแง่ร้ายไว้ก่อนทุกคนมาเพื่อเอาผลประโยชน์ทุกคนมาเพื่อแกล้งเขาอะไรเงี้ยต้องตั้งการ์ดอย่างนั้นไว้ก่อนเลย
เป็นการปกป้องตัวเองอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งเลยแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้คุณจะเอาสิ่งที่ผมมีเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเอาสิ่งที่ผมมีแล้วผมถ่ายทอดเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เข้าใจคนกลุ่มนี้มากขึ้นผมมองว่าคุณฟังมาถึงตอนนี้คุณเข้าใจอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดคุณยังไม่เข้าใจผมก็ว่าไม่รู้จะว่ายังไงแล้วคืออย่างน้อยไม่เข้าใจมากก็เข้าใจน้อยครับคุณฟังมา16ตอนเนี่ยผมมองว่าคุณคงเข้าใจคนกลุ่มนี้แล้วล่ะนะยังไงก็ไม่เข้าใจมากก็เข้าใจน้อยอย่างน้อยก็ต้องมีเข้าใจบ้างอะครับนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าผมมีความรู้ทั้งประสบการณ์ตรงที่เป็น Asperger เคยคุยกับคนที่เป็นออทิสติกเคยเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาพัฒนาการและการศึกษาพิเศษมาผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ผมมีเนี่ยมันจะเป็นความรู้อันยิ่งใหญ่เป็นคลังความรู้อันยิ่งใหญ่ที่ผมตกผลึกแล้วเอามารวมกันในชุดคลิปซีรีส์นี้แล้วเอามามอบให้กับท่านไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ปกครองเป็นครูเป็นนักกิจกรรมบำบัดเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับเป็นนักฝึกพูดหรือเป็นใครก็แล้วแต่ที่สนใจหรือแม้กระทั่งคนเป็นพยาบาลหรือคุณเป็นหมอนะครับเป็นจิตแพทย์ก็มีนะผมได้ข่าวนะครับว่าคนเป็นจิตแพทย์มีจิตแพทย์มาติดตามผมด้วยอย่างนี้นะหรือคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่คุณสนใจเกี่ยวกับเด็กพิเศษในตระกูล Asperger หรือออทิสติกนะครับหรือว่าคุณเป็นคนธรรมดาเนี่ยที่ต้องการจะช่วยเหลือเขาหรือว่าคุณอยากเป็นเพื่อนกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณต้องการความรู้จากผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ผมมีจะตอบโจทย์ทุกคนได้จะเป็นความรู้ที่ผมให้อย่างแน่นๆโดยที่ผมบอกเลยว่าในประเทศไทยเนี่ยผมแทบจะไม่เคยเห็นมีใครทำชุดคลิปแบบนี้เลยผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไอ้ชุดคลิปที่ผมทำมาเนี่ยไม่รู้ว่า16ตอนกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้อะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยเข้าใจคนที่เป็นคนกลุ่มนี้มากขึ้นอย่างน้อยเนี่ยขอให้เราเป็นเสี้ยวเล็กๆในสังคมแค่นั้นก็พอแล้วครับขอให้เราเป็นเสี้ยวเล็กๆในสังคมที่จะเข้าใจคนกลุ่มนี้เท่านี้ก็เพียงพอแล้วผมหวังแค่นี้เองไม่หวังอะไรเยอะด้วยนะเอาเป็นว่ามีเท่าไหร่ให้เท่านั้นผมรู้อะไรผมใส่ให้คุณหมดแล้วหวังว่าจะเอาความรู้ที่มีนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับคนที่เป็นกลุ่มนี้นะและหวังว่าเราจะช่วยกันพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้นครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับขอบคุณครับ